เครื่องบินลำนี้บินขึ้นไปบนฟ้าแต่ล้อกลับหลุดออกมาซะงั้นโดยเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นกับเครื่องบิน Boeing 777 ลำหนึ่งของสายการบิน United Airlines ซึ่งในตอนที่เครื่องบินลำนี้ได้บินขึ้นไปนั้นอยู่ๆล้อของตัวเครื่องก็ได้หลุดร่วงลงมาและนั่นก็ทำให้เครื่องบินลำนี้จำเป็นที่จะต้องลงจอดฉุกเฉินซึ่งก็โชคดีที่กัปตันสามารถนำเครื่องบินลำนี้ลงจอดได้อย่างปลอดภัยแต่ล้อที่หลุดร่วงลงมานั้นก็ได้ทำให้เกิดความเสียหายต่อรถยนต์หลายคันที่จอดอยู่ในบริเวณนั้นแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ลูกล้ออันนี้นั้นไม่ได้ทำให้มีผู้คนได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดซึ่งก็ได้มีการตรวจสอบถึงสาเหตุของเหตุการณ์นี้แล้วแต่ก็ยังไม่มีการออกมาสรุปใดๆทั้งนั้นและถ้าสมมติทุกคนได้ขึ้นเครื่องบินลำหนึ่งแล้วอยู่ๆล้อของเครื่องบินลำนั้นหลุดออกมาทุกคนจะทำยังไงกันบ้างครับ